More details and welcome aboard AirAsia on flight D320 Taiwan bound International Airport. Accommodated flight attendant and driver Commissioner Simawat. And I am Mohammed Yusuf indicating training flight taking approximately 1 hour and 20 minutes. Thank you. สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินของเราค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณารักษาเข็มขัดที่นั่งหลังจากถือที่ในตำแหน่งตรงและพับโต๊ะหน้าที่นั่งกรุณาปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือตลอดการเดินทางท่านสามารถใช้ได้อีกครั้งเมื่อท่านเข้าสู่อาคารผู้โดยสารที่สนามบินปลายทางค่ะขอเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่เราหวังว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางในเที่ยวบินนี้ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, welcome on board. May I have your attention? For your safety, please fasten your seatbelt, adjust your seats to an upright position, and close your tray tables. Mobile phones must be switched off until you are inside the terminal at your destination. May we remind you that this is a non-smoking flight. We wish you a pleasant flight. Thank you. Demonstration. ผู้มีเกียรติครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้ครับ Ladies and gentlemen, as your safety is our concern, we will now demonstrate to you the safety features on this aircraft. We ask for your full attention to the cabin crew in front of you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง This is your seat belt. วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่นโดยดึงที่สายรัดเข็มขัด To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap. วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน To unfasten, lift the metal flap. หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมาครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปากสวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally. สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน Place your own mask first before assisting others under your care. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is under your seat. วิธีการใช้ให้สวมเข้าทางศีรษะปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง To use it, slip it over your head like this, clip on the waistband and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองตัว At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม Your life vest has an oral tube for further inflation. ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention. เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง During evacuation, leave your hand luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้มองตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated. ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านกรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully. ขอ
เรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับกรุณางดสูบบุหรี่ในห้องน้ำและห้องโดยสารตลอดการเดินทางขอบคุณครับ Smoking is prohibited on all AirAsia flights. Thank you. ผู้บริการท่านนี้คือประกาศพิเศษค่ะหากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความเป็นอาการท่านจะถอดหน้ากากอนามัยก่อนที่จะสวมหน้ากากออกซิเจนครอบหน้ากากไว้ที่บริเวณกระสุนอากาศสวมเสื้อรัดครอบศีรษะให้แน่นทั้งนี้เมื่อดึงหน้ากากลงมาถุงออกซิเจนสามารถใช้งานได้ปกติแม้จะไม่ฟองลงเต็มที่ขอบคุณค่ะ Ladies, this is an important announcement. In the event of cabin pressurization, your surgical mask must be removed before wearing